ในที่สุดเราก็มาถึงภูสอยดาวแต่อย่าเพิ่งดีใจไปเพราะนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นทุกคนเห็นระยะทางที่เขียนไว้บนป้ายไหมดูเหมือนจะใกล้หรือเปล่าแต่ระยะทางจริงๆนั้นทั้งไกลและสูงชันแต่ถ้าร่างกายเราพร้อมแล้วใจเราพร้อมแล้วก็ออกเดินกันเลยจากจุดสตาร์ทเนินแรกที่เราจะเดินไปก็คือเนินสมญาตินะคะเนินนี้เป็นเนินที่เดินสบายชิวๆถือว่าเป็นการวอร์มร่างกายระยะทางไม่ไกลมากแต่ใครที่จะมาภูสอยดาวอย่าลืมวอร์มร่างกายก่อนมานะคะอย่าหาว่าไม่เตือนและแล้วในที่สุดเราก็มาถึงเนินแรกคือเนินสมญาติไปกันต่อเลย